โรงพยาบาลบางละมุงร่วมสภ.บางละมุงและมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเกิดการทะเลาะวิวาทในโรงพยาบาลเสมือนเหตุการณ์จริงเพื่อเตรียมการป้องกันการก่อเหตุทะเลาะวิวาทและเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลเมื่อช่วงเช้าวันที่ 28 มกราคม โรงพยาบาลบางละมุงได้จัดให้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดการทะเลาะวิวาทกันในโรงพยาบาลเสมือนเหตุการณ์จริงเพื่อเป็นการป้องกันการก่อเหตุทะเลาะวิวาทและเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลเนื่องจากที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นบ่อยครั้งอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยและกลุ่มญาติผู้ป่วยทะเลาะวิวาทกันภายในห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินโดยมีนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์เอกวัฒนกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงพร้อมด้วยพันตำรวจโทนพพลรัตนพงษ์เกียรติรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.บางละมุงพันตำรวจโทมนตรีมีภาษีสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุงเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องภายในโรงพยาบาลบางละมุงเข้าร่วมซ้อมแผนเผชิญเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันเสมือนเหตุการณ์จริงเพื่อเป็นการป้องกันการก่อเหตุทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นและคู่กรณีในโรงพยาบาลโดยสมมุติว่าได้มีเหตุวัยรุ่น2ฝ่ายประมาณ10คนทะเลาะวิวาทกันที่สวนสาธารณะลานโพนาเกลือมีผู้บาดเจ็บ2รายมี1คนถูกยิงและอีกคนมีบาดแผลถูกฟันด้วยมีดซึ่งได้มีการนำส่งมายังโรงพยาบาลขณะนั้นก็ได้มีกลุ่มเพื่อนๆและญาติๆของอีกฝ่ายตามมาที่โรงพยาบาลและได้มีปากเสียงกับญาติของผู้ป่วยจนเกิดเหตุทะเลาะวิวาทหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้เข้าช่วยเหลือดูแลสถานการณ์หน้าห้องฉุกเฉินด้านนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์เอกวัฒนกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงกล่าวว่าจากเหตุการณ์ความรุนแรงเหตุในสถานพยาบาลที่ผ่านมาทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่มีการทะเลาะวิวาทหน้าห้องฉุกเฉินการที่ผู้ป่วยทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์ถือเป็นความเสี่ยงในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้สนับสนุนนโยบายไม่ยอมรับความรุนแรงพร้อมให้สถานพยาบาลทุกแห่งดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยสถานพยาบาลโดยจัดทำแผนแนวทางป้องกันและจัดการความรุนแรงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานด้านความปลอดภัยภายในโรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดฝึกอบรมทักษะการป้องกันตัวเมื่อเผชิญเหตุและประสานงานเพื่อป้องกันและสงบเหตุความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นได้